สวัสดีครับบล็อกนี้ก็เป็นตอนที่ต่อเนื่องมาจากบล็อกที่แล้วเนื่องจากถ่ายในวันเดียวกันแต่เพื่อไม่ให้มันยาวเกินครึ่งชั่วโมงไปมากกว่านี้ก็เลยตัดมาอีกคลิปหนึ่งหลังจากที่เราใช้เวลาเกือบทั้งหมดของวันไปที่เส้นทางการเดินเขาชัปแมนส์พีคและอีกราวชั่วโมงนิดๆเพื่อทานอาหารเที่ยงในฮูดเบย์หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่แสงสวยที่สุดของวันนั่นก็คือช่วงเย็นที่เคปทาวน์ในช่วงปกติสิ้นปีก็คือหน้าร้อนนะครับคล้ายๆกับที่ออสเตรเลียที่เราไปมาประจำเนื่องจากอยู่ซีกโลกใต้เหมือนกันพระอาทิตย์ก็จะตกที่ราว2 ทุ่มเราเลือกไปที่หาดที่อยู่ใกล้ๆแถบนั้นและเป็นเส้นทางกลับไปที่พักของเราจากฮูดเบย์นั่นก็คือหาดที่เรียกชื่อแบบโง่ๆไปในคลิปที่แล้วว่าลันดันโนนะครับเราไม่เคยได้ยินชื่อหาดนี้มาก่อนนะครับแต่หลังจากการเซิร์ชมันเป็นชื่อเมืองตากอากาศในเวลส์สหราชอาณาจักรก็ไม่แปลกใจกับการเป็นอดีตเมืองขึ้นอังกฤษจึงทำให้หาดนี้น่าจะออกเสียงแบบอังกฤษที่ไม่ใช่เวลว่าลันดิโนเดี๋ยวตามมาดูกันครับก่อนอื่นแล้วก็มาทำความรู้จักกับหาดนี้กันสักหน่อยนะครับเนื่องจากไม่ได้เป็นหาดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะนะตามเว็บก็ไม่ค่อยมีจะบอกนะครับแต่ว่าเราเห็นว่ามันเป็นหาดที่อยู่ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปกลับพอดีก็เลยแวะสักหน่อยหาดนี้อยู่ระหว่างแคมป์เบย์กับฮูดเบย์ริมถนนวิกตอเรียนะครับที่เราขับรถผ่านมาในวันนี้แล้วก็กำลังจะขับรถกลับหรือมันอยู่ห่างจากตัวเมืองเคปทาวน์ไปทางใต้ประมาณ15 กิโลเมตรขับรถก็แค่ครึ่งชั่วโมงซึ่งไม่ได้รู้สึกว่ามันไกลเลยนะครับเพราะระหว่างทางเราสามารถขับรถเลียบชายฝั่งไปได้ซึ่งวิวสวยมากแทบจะเห็นทะเลกับเนินผาตลอดเส้นทางเราลงมาถึงที่หาดกันแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปดูที่หาดกันครับที่มันดูดีเลยนะครับทรายละเอียดมากครับแล้วก็ลมไม่แรงเพราะว่ามีลักษณะเป็นอ่าวบังลมน่าเล่นน้ำมากนะครับจริงๆแต่เราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเดี๋ยวลงไปใกล้ๆหาดกันครับบรรยากาศดีมากครับอันนี้คือหาดที่สวยที่สุดตั้งแต่เรามาแอฟริกาเลยนะครับเพราะว่าทรายมันละเอียดนะแล้วก็ลมไม่แรงอากาศก็ไม่เย็นด้วยน่าจะเป็นที่วันแล้วก็นี่เป็นหน้าร้อนนะครับถ้ามันไม่ดีช่วงนี้ก็ไม่รู้จะดีช่วงไหนแล้วด้านหลังนี่ก็เป็นภูเขานะมีบ้านตั้งอยู่คล้ายๆกับออสเตรเลียแหละครับแล้วก็ที่สวยๆก็มีฝั่งตะวันตกนะเวสเทิร์นออสเตรเลียแต่ว่าตรงนั้นแมลงวันเยอะมากแต่ที่นี่ไม่มีแมลงวันครับแล้วไม่ใช่ด้านเดียวที่สวยนะครับด้านหลังนี้ก็สวยครับพอเราขับรถมาถึงก็เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยถูกบรรจุไว้ในจุดหมายการท่องเที่ยวมากนักเพราะว่าสิ่งแรกที่เห็นแม้ว่าวิวมันจะสวยมากแต่ที่เนี่ยที่จอดรถมีน้อยมากเราโชคดีที่มาถึงและมี1 คันขับออกไปพอดีและบริเวณที่จอดก็มีคนรับรถยืนเฝ้ารถให้อยู่เดี๋ยวเรื่องคนรับรถนี่ไว้เล่าที่หลังนะครับก็น่าแปลกเหมือนกันว่าช่วงเย็นอากาศดีแสงสวยแบบนี้ทำไมคนถึงไม่ขับรถต่อคิวลงมาที่หาดนี้ให้เดาคิดว่าคนท้องถิ่นก็น่าจะรู้ว่าหาดมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างแถบนี้จึงดูเหมือนหาดเอ็กซ์คลูซีฟไปโดยปริยายเพราะว่ามีบ้านพักตากอากาศอยู่ริมเขาวิวสวยร้านอาหารริมหาดอะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับฟาซิลิตี้สำหรับนักท่องเที่ยวให้บริการก็ไม่ค่อยมีนะครับทำให้หาดนี้แทบจะเป็นหาดส่วนตัวของคนย่านนี้ไปโดยปริยายเพราะบ้านแต่ละหลังที่เนี่ยก็น่าจะมีที่จอดรถเป็นของตัวเองอยู่แล้วสามารถเดินลงหาดได้ซึ่งผมว่ามันก็แอบไม่สะดวกอยู่ดีถ้าบ้านอยู่บนตีนเขาต้องเดินกลับปีนกลับขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับบรรยากาศดีอะแม้ว่าลมจะแรงไปหน่อยเพราะวันนี้ผมเดินไกลมากเหนื่อยมากร้อนมากปกติถ้านั่งเฉยๆแล้วเจอลมอย่างนี้จะรู้สึกว่ามันหนาวนะครับแต่วันนี้รู้สึกปกติคือด้านหลังแล้วก็มีคนมานั่งอันนี้มันย้อนแสงไปหน่อยเรากำลังเดินกลับยังมีแดดอยู่เลยแม้จะ1 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง
ที่ชายฝั่งออสเตรเลียมีหินผาที่ชื่อ 12 Apostles ที่เคปทาวน์ก็มีเหมือนกันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากที่เมื่อก่อนผมไม่คิดว่าจะถ่ายวิดีโออะไรเก็บไว้เลยก็มีแต่ภาพนิ่งนี่นะครับของออสเตรเลียเส้นทาง Great Ocean Road ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือของเคปทาวน์ครับอยู่ใกล้กับหาดแลนดิโนที่เพิ่งไปมา 12 Apostles ก็เป็นฟอร์มของเทือกเขา Table Mountain ที่อยู่ทางใต้นะครับไม่ได้มี12ยอดเหมือนชื่อนะแต่ว่าเป็นให้มันตรงกับพระคัมภีร์ที่เป็นกิมมิคเฉยๆที่นี่เราก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรนะครับนอกจากขับรถผ่านแล้วก็อยู่ถ่ายภาพมันมีเส้นทางการปีนเขาด้วยนะแต่เราไม่มีเวลาแต่อย่างน้อยที่นี่ก็วิวสวยมากครับเราอยู่กันที่ร้านพัสซ่ากริลนะครับเจอร้านนี้โดยบังเอิญอีกแล้วจาก Google เนื้อมันราคาถูกมากเลยก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเนื้อมาจากไหนถ้าให้คิดก็คือน่าจะมาจากที่นี่แหละร้านจากด้านนอกคือมันอยู่ริมถนนแล้วก็ไม่ได้อยู่ติดริมหาดด้วยเข้ามาด้านในคนเยอะมากคือเต็มร้านนะครับแสดงว่าเราสั่งลิปอายไปมันไม่มีถ้ามีราคามันก็คือ400 กรัมราคาประมาณ580 บาท400 กรัม580 บาทเนื้อไทยก็สู้ไม่ได้ ราคานี้ก็คือมีสเต็กกับไซดิชนะครับเราเลือกเป็นมันฝรั่งทอดได้ส่วนน้ำจิ้มก็60 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมๆกันแล้วก็น่าจะประมาณ700ครับเดี๋ยวมาดูเนื้อครับว่าจะออกมาประมาณไหนตอนนี้อาหารมาแล้วครับนานมากเกือบชั่วโมงแต่ลูกค้าเขาเยอะจริงเราควรจะรู้ตั้งแต่มานั่งแล้วว่ามีหลายโต๊ะที่ยังไม่ได้โอ้ไหนๆก็มานั่งมันก็เป็นต้องตามมีตามเกิดชิมชิ้นก่อนสั่งเป็นเซอร์ลอยนะครับน้ำจิ้มชิมิชูริก็เล่าอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ดีขนาดแบบต้องรอเป็นชั่วโมงอ่ะผมว่ามันแห้งไปนะมีเดียมนี่คือเวลดันเลยสรุปคือสมราคามันไม่แพงแต่ว่าไม่ได้ดี Thank you to the guest. Always just inciting why you have so much. แต่ว่ามันใช้เนื้อไทยเลยนะจืดๆไม่มีกลิ่นโรยเกลือหน่อยเหมือนมันไม่ได้โรยเกลือมาให้เลยพริกไทยก็ไม่มีมาให้หมายถึงว่าโรยมาก่อนหน้านะไม่เป็นไรโรยเองก็ได้เจอมากน่าผิดหวังคือเราหวังมากเกินไปโอเคครับเดี๋ยวก็จบวันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ